คุณผู้ชมฮะตามเรื่องของสารแคดเมียมกันหน่อยนะครับก็เรื่องใหญ่แล้วนอกจากสมุทรสาครแล้วเนี่ยไปเจอที่ชลบุรีอีกนะฮะที่ชลบุรีเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีในฐานะผอกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดชลบุรีก็มีการออกประกาศนะครับคือห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปที่โรงงานที่ตรวจพบว่ามีสารแคดเมียมเนี่ยไปซุกซ่อนอยู่นะฮะก็คือพื้นที่ตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นระยะเวลา90วันผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังผู้ว่าชลบุรีนะครับก็ได้รับการชี้แจงอันนี้ในอำเภอหรือเปล่าฮะดูที่เสื้อนะครับผู้ว่าก่อนนะฮะผู้ว่าเนี่ยก็บอกว่าเหตุผลที่ออกคำสั่งนะครับก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการลักลอบขนย้ายวัตถุอันตรายก็เลยออกคำสั่งนี้ออกมาส่วนการดูแลสุขภาพประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบโรงงานก็ได้ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะครับให้นำทีมลงพื้นที่ตรวจสอบสุขภาพประชาชนแล้วก็ตรวจสอบสภาพน้ำแล้วก็ดินทราบว่าได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการรอผลขณะที่ตัวโรงงานหรือว่าโกดังนะครับที่มีการนำสารแคดเมียมไปแอบเก็บเอาไว้เนี่ยนะฮะมีการสั่งปิดคือมีการสั่งปิดห้ามดำเนินการไปตั้งแต่เดือนมกราแล้วคือหมายถึงตัวโรงงานเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยคือไม่สามารถใช้ได้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมีการเอาสารแคดเมียมเนี่ยแอบไปซุกซ่อนไว้ที่นี่ก็เลยมีคำสั่งออกมาเมื่อวานว่าห้ามบุคคลใดเนี่ยเข้าไปในพื้นที่บริเวณนี้ด้วยนะครับส่วนผู้ต้องหาชาวจีนที่รับอ้างว่าเป็นผู้ซื้อสารแคดเมียมมาเนี่ยล่าสุดตำรวจได้ควบคุมตัวส่งขออำนาจศาลฝากขังแล้วนะครับพร้อมยืนยันว่าในพื้นที่ชลบุรีไม่มีการแอบนำสารแคดเมียมมาซุกเก็บเอาไว้อีกนะฮะฟังทางผู้ว่าหน่อยครับแต่อส.กับฝ่ายปกครองเฝ้าอยู่นะแล้วก็เมื่อวานผมก็ประกาศไม่ให้คนเข้าภายใน90วันเพื่อรอทางตากเขามาขนกลับเห็นว่าโรงงานอุตสาหกรรมกรมโรงงานเขาจะขนเองขนกลับไปโรงงานอุตสาหกรรมจะขนกลับไปเองเขาบอกมายังครับว่าเมื่อไหร่ครับผู้ว่ายังเขากำลังกำหนดไอ้บ่อทางนู้นพร้อมแต่ภายใน7วันนี่แหละเขาต้องไปเพราะว่าเขาก็พูดเหมือนที่สมุทรสาครว่าต้องภายใน7วันต้องเอากลับไปซึ่งทางตากเขาก็บอกว่าบ่อเขาพร้อมรับพร้อมเรียบร้อยแล้วเด็กบ่อแข็งแรงดีนะหลายคนก็ถามว่าทำไมไม่ทำลายที่พื้นที่มันไม่ได้เราทำลายไม่ได้หรอกของพวกนี้มันต้องเอาไปกบนั่นแหละเราไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอันนั้นเนี่ยชาวบ้านอันนี้มันผลมันออกยังครับผู้ว่าได้รับรายงานยังได้รับรายงานอยู่ผมให้เขาไปตรวจเองแหละเพราะว่าจริงๆน่ะเราให้ไปตรวจน้ำตั้งแต่เดือนมีนาก่อนที่จะเจอนี่เพราะว่าโรงงานนี้เราสั่งปิดตั้งแต่เดือนมกรามาแล้วโรงงานเนี่ยสรุปคือมันแอบลักลอบอะครับไม่ใช่ทั้งรอบคือมันไม่มีอะไรมาหลอมมาอะไรนะมันเอามาเก็บอย่างเดียวก็คือที่มันขนมันเนี่ยมันไม่ได้เปิดโรงงานแต่มันมาเช่าที่ให้อีกคนจีนอีกคนเอามาเก็บเพื่อรอส่งออกไอโรงงานมันเองมันถูกปิดตั้งแต่เดือนมกราไปแล้วเพราะว่าไอเรื่องหลอมพลาสติกหลอมอะไรมันเนี่ยซึ่งมันกลิ่นมันเหม็นเราปิดไปแล้วมันแอบหลอมใช่ไหมฮะมันแอบหลอมมันไม่มีใบอนุญาตแล้วก็สั่งปิดสั่งดำเนินคดีไปแล้วแต่นี่ในส่วนเนี้ยมันมาเช่ากันเองเช่าก็คือเช่าฝากเช่าฝากเพื่อเอาไปส่งต่อจีนตามที่มันว่านะแต่ถามว่ามีการหลอมไม่มีหรอกเพราะว่าไอ้กากนี่มาเดือนกุมภาแต่เราสั่งปิดโรงงานตั้งแต่เดือนมกรานี่เช็คไทม์ไลน์ได้นะนี่ผู้ว่านะครับแล้วก็ทีมข่าวก็เดินทางไปดูที่โกดังเก็บสารแคดเมียมนะฮะล่าสุดก็พบว่ามีการตั้งเต็นท์ดำเนินการมีผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนอาสาสมัครชุมชนเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันไปเฝ้าคือห้ามเข้าออกตลอด24ชั่วโมงตามคำสั่งของผู้ว่านะฮะแล้วก็ทีมข่าวเนี่ยไปเจอนายสราวุธเป็นนายอำเภอบ้านบึงนะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้สั่งให้ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นอาสาสมัครเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเฝ้าเวรหน่อยทางเข้าทางออกของโรงงานทั้ง2จุดฮะได้ดำเนินการปิดครับตามที่90วันครับทางอำเภอครับก็ได้มีการดำเนินการโดยการจัดตั้งเวรยามครับการเฝ้าระวังนะครับตลอด24ชั่วโมงโดยแบ่งเป็น2ผลัดนะครับในการให้ทางอส.กับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าเวรกันนะครับผลัดเปลี่ยนกันมาในพื้นที่ตำบลคลองกิ่วครับแล้วก็มีการตั้งด่านนะครับเพื่อ
เช็ครถเข้ารถออกนะครับเพื่อไม่ให้บุคคลที่ไม่เข้ามาในพื้นที่นะครับที่ดังกล่าวนะครับทางโรงงานนี้จะมีเส้นทางออก2เส้นทางหลักนะครับแต่ทางด้านหลังเนี่ยมันเป็นถนนเราก็ได้มีการนำท่อคอนกรีตไปปิดอย่างถาวรนะครับเพื่อให้เข้าออกทางเดียวในตรงบริเวณเส้นทางนี้นะครับซึ่งเป็นทางเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นในการออกเพื่อเราจะได้มีการคัดกรองครับการเข้าออกเพื่อไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวครับตอนนี้ผมได้แจ้งไปเลยนะครับว่าแจ้งโรงงานต่างๆว่าห้ามนำของออกนะครับถ้านำของออกยกเว้นแต่มีเหตุจำเป็นเราจะมีเจ้าที่ไปดูนะครับไปดูว่าการที่เขานำของออกเนี่ยเป็นของที่ประเภทไหนนะครับเกี่ยวข้องกับสารแคดเมียมหรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้มีการลักลอบแอบเอาออกจากพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อให้ทางอุตสาหกรรมจังหวัดได้นำขนออกไปเพื่อดำเนินการกำจัดตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปครับคุณผู้ชมฮะในพื้นที่ชลบุรีเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่แม้ว่าเราจะสัมภาษณ์ผู้ว่าชลบุรีไปแล้วท่านก็บอกว่ายืนยันว่าในพื้นที่ชลบุรีเนี่ยไม่มีการแอบนำสารแคดเมียมมาซุกเก็บเอาไว้อีกแต่ว่าท็อปนิวเนี่ยเราได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพบว่าโกดังแห่งนี้มีการลักลอบขนกากแคดเมียมมาแล้วถึง11ครั้งก่อนหน้านี้นะฮะคือนับมาเลยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์กุมภามีนารวมแล้ว11ครั้ง2กุมภาพันธ์เข้ามาทีหนึ่ง308,000 กิโลกรัม6กุมภาพันธ์402,000 8กุมภาพันธ์501,000 27กุมภาพันธ์405,000 1มีนาคม501,000ฮะมีอีกครับเพราะ11ครั้ง2มีนาคมคนเข้ามา502,000 5มีนาคม502,000เหมือนกัน20มีนาคม206,000 21มีนาคม206,000 22มีนาคม206,000และ23มีนาคม205,000หน่วยเป็นกิโลกรัมนะฮะถ้ารวมแล้วก็หลายพันตันคำถามคือขนมาได้ยังไงตั้งแต่กุมภามีนาคืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะอันเนี้ยมันสะท้อนพูดตามหลักความจริงเลยนะฮะการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐในทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องละหลวมมากกากแคดเมียมเนี่ยที่ถูกขนมาเนี่ยไม่ว่าจากแหล่งใดก็ตามจากจังหวัดตากหรือว่าไม่รู้จากที่ไหนก็ตามนะฮะมันไม่ควรจะมาอยู่ในที่นี่มันไม่ควรอยู่ที่นี่คำถามคือแน่นอนใช้รถขนมาแล้วกว่าจะใช้รถขนมาถึงตรงเนี้ยผ่านกี่ด่านเราอย่างนี้ไหนจะด่านชั่งน้ำหนักด่านตรวจด่านอะไรใช่ไหมที่ต้องผ่านตามขั้นตอนมาไม่มีใครเห็นเลยเหรอหรือไม่มีใครรู้เลยเหรอว่ารถที่บรรทุกมาเนี่ยนี่คือกากแคดเมียมที่เป็นสารที่อันตรายต่อมนุษย์มากถ้าเกิดว่ามันเข้าไปอยู่ในร่างกายเราอันนี้แค่ชลบุรีนะที่ว่าข้อมูลที่ว่าท็อปนิวเราได้มาเนี่ยกุมภามีนาขนมาแล้ว11ครั้งขนไม่ได้ยังไงฮะ11ครั้งครั้งละหลักแสน500,000ก็มีเนี่ยเขาไม่เห็นกันเลยเหรอซึ่งจากข้อมูลที่เราได้มามันก็เลยมีการตั้งคำถามจากสังคมไงคะที่บอกว่าพอเป็นแบบเนี้ยคือคนที่ขนมาเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่รัฐด้วยหรือไม่ใช่ไหมคะก็ถึงบอกไงว่าไม่เห็นจริงๆเหรอไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐสักหน่วยงานสักตำแหน่งเดียวเห็นเลยเหรอฮะว่าถูกแอบขนมาหรือว่าถ้าให้ความเป็นธรรมนะคืนนี้เราก็ไม่รู้ว่าปกติถ้าเวลาเอารถเข้าไปชั่งเขาต้องมีการตรวจเช็คด้วยไหมว่าขนอะไรมาถูกต้องถูกปะด่านชั่งน้ำหนักเนี่ยน่าจะเป็นด่านที่ควรจะต้องรู้ที่สุดไหมใช่ค่ะในมุมเราชาวบ้านคนนึงเพราะเอาไปชั่งคุณก็ต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ด่านว่าคุณขนอะไรมาหรือเขาแจ้งเขาจะพูดอะไรก็ได้ขนดินฮะดินน้ำมันหรือว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่บอกว่าอุ้ยผมมีหลักฐานหมดเลยนะว่าเขาขนอะไรมาก็สามารถเอามาชี้แจงหรือมาแจ้งกับเราได้นะก็เปิดออกมาว่าแล้วมันกลายเป็นแคดเมียมได้ยังไงเราก็จะถามต่อเอาอย่างนี้ถ้ามีหลักฐานก็ว่ามาเราก็จะได้ถามต่ออันนี้ที่ชลบุรีนะทีนี้กลับมาที่สมุทรสาครที่สมุทรสาครเนี่ยก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสุขภาพของพนักงานกันนะคะคุณผู้ชมว่าพนักงานในโรงงานเนี่ยมีใครที่ได้รับสารแคดเมียมเข้าไปแล้วเป็นอันตรายหรือว่าเกิดผลอะไรที่มันแสดงอาการออกมาแล้วบ้างหรือไม่นะคะความคืบหน้ากับเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายแพทย์กิตติการพิรมผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ 5 เดินทางมาหารือกับทางคณะแพทย์และก็ทีมงานสาธารณสุขในระหว่างที่รอรับตัวพนักงานบริษัทที่ตรวจพบว่ามีสารแคดเมียมและสังกะสีปนเปื้อนในร่างกายนะคะแล้วต้องเอาไปเข้ารับการรักษาอาการที่โรงพยาบาลสมุทรสาครทั้งหมด19 รายคุณหมอกิติบอกว่าหลังจากที่พบกากแคดเมียมภายในโรงงานแห่งนี้ค่ะทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครก็เลยจัดเตรียมพื้นที่ของโรงพยาบาลสมุทรสาครเพื่อทำการตรวจร่างกายคนงานของโรงงานแล้วก็ใช้เป็นสถานที่รักษาผู้ที่ได้รับผลกระทบทางสุขภาพดังกล่าวนี้เป็นการเฉพาะคือแยกโซนกับผู้ป่วยปกติเพราะฉะนั้นที่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปใช้บริการคือไม่ต้องกังวลนะคะแยกโซนไว้ให้แล้วซึ่งเบื้องต้นนี้ค่ะพบพนักงานโรงหลอมจำนวน8 คนที่มีอาการป่วยแล้วนะคะและพบว่ามีสารปนเปื้อนในร่างกายส่วนคนงานที่เหลืออีก11 คนจากการตรวจสอบพบว่ามีสารปนเปื้อนด้วยเช่นเดียวกันแต่ยังไม่มีอาการผิดปกติค่ะแล้วก็เช้าวันนี้พนักงานโรงงานทั้ง11 คนที่ยังไม่มีอาการนะคะก็จะเข้าไปรับการรักษาด้วยวิธีการให้ยาขับสารออกจากร่างกายดังนั้นเนี่ยพนักงานของโรงงานทั้งหมดนะคะที่เข้ามารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครในวันนี้ก็เลยมีทั้งหมด19 คนแบ่งเป็นคนที่มีอาการแล้วเนี่ย8 คนกับคนที่ยังไม่มีอาการและต้องได้รับการขับสารออกจากร่างกายเนี่ย11 คนนะคะนอกจากนี้ค่ะทางด้านของนายแพทย์สุรวิทย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครท่านก็บอกว่าคือคนที่มีสารแคดเมียมในร่างกายสูงเกินมาตรฐาน8 รายที่มีอาการแล้วเนี่ยคือมีอาการก็จริงแต่ว่าคือทางโรงพยาบาลก็จัดเตรียมคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรวมถึงสถานที่และสารแก้พิษไว้ให้พร้อมแล้วนะคะโดยจะต้องตรวจเช็คอวัยวะต่างๆทั้งปอดไตตับกระเพาะอาหารรวมถึงระบบการหายใจด้วยหลังจากนั้นจึงจะประเมินร่างกายพร้อมกับวิเคราะห์ปริมาณสารแคดเมียมก่อนที่จะเริ่มทำการรักษานะคะการผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่5เนี่ยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อมาวางแผนในเรื่องของการดำเนินงานเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ได้มีการกำหนดมาตรการทางด้านการสาธารณสุขนะครับในการที่จะเฝ้าระวังนะฮะสิ่งแวดล้อมในบริเวณพื้นที่รอบๆโรงงานนะครับว่าจะมีสารแคดเมียมเนี่ยแพร่กระจายออกมานอกโรงงานเพิ่มเติมอีกด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการเฝ้าระวังประชาชนที่อยู่ในรัศมีใกล้เคียงกับโรงงานว่าได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าวด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งตรงส่วนของการจัดเก็บในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดินน้ำฝุ่นอาหารนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เองเนี่ยก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาดำเนินการจัดเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการนัดหมายนะครับพรุ่งนี้นะฮะให้ประชาชนที่อยู่บริเวณรอบเนี่ยเข้ามาดำเนินการตรวจสุขภาพแล้วก็เราจะมีการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารแคดเมียมในกลุ่มของประชาชนที่อยู่บริเวณรอบๆโรงงานนะฮะว่าได้รับผลกระทบดังกล่าวด้วยหรือไม่ในเรื่องแคดเมียมเองเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยนายกเศรษฐาก็ได้ทวิตข้อความนะฮะใน X บอกว่ากรณีพบกากแคดเมียมในสมุทรสาครและชลบุรีระบุว่าจากข้อมูลที่ได้รับรายงานของทุกหน่วยงานพบว่ามีข้อบกพร่องในแต่ละขั้นตอนพอสมควรตั้งแต่การอนุญาตที่ต้นทางนี่ไงเหมือนที่เราวิเคราะห์กันเมื่อสักครู่นี้นะฮะการควบคุมการขนส่งมาปลายทางและรวมทั้งประสิทธิภาพของโรงงานที่ปลายทางดังนั้นเพื่อความรอบคอบและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต้องสอบให้ได้ข้อเท็จจริงว่าการดำเนินการในขั้นตอนต่างๆนั้นถูกต้องครบถ้วนดีแล้วอย่างที่ควรจะเป็นหรือเป็นความบกพร่องของตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องนายกรัฐมนตรีระบุอีกนะครับว่าผมจะมอบหมายให้กรมโรงงานและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตรวจสอบและกำกับโรงงานที่ได้รับจ้างบำบัดกากอุตสาหกรรมอย่างจริงจังกระทรวงอุตสาหกรรมต้องหามาตรการควบคุมโรงงานให้ดำเนินการตามที่ได้รับอนุญาตพร้อมทั้งต้องทบทวนระบบการกำกับติดตามการขนส่งกากอุตสาหกรรมว่ายังดีพอหรือไม่หากยังดีไม่พอก็ต้องปรับปรุงด่วนครับอันนี้นายกเศรษฐาเขียนเอาไว้ใน X นะฮะค่ะพักกันสักครู่หนึ่งดีกว่าคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อข่าวเด็ดประเด็นร้อนฮะ